อภิวาทคารวะมือมนุษย์ที่ค้นขุดถลุงแร่มาแต่ก่อนคารวะภูมิปัญญาสถาพรข้าร้อยกลอนบูชาสาธุการมีดที่ตีจากเหล็กมวลสารว่ายากแล้วแต่เมื่อได้ลองตีมีดจากเหล็กหล่อฝังแกน SUP9 และประกบกับเหล็กสังขวานอนเคลือบผิวอีกชั้นนั้นกลับยากยิ่งกว่าเพราะการตีมีดจากมวลสารเหล่านี้ต้องใช้ระยะเวลาที่แม่นยำและเคร่งครัดทุกขั้นตอนเมื่อรวมกับข้อจำกัดของเครื่องมือพื้นบ้านงานนี้จึงไม่ใช่แค่เหนื่อยแต่ถึงขั้นจับไข้กันเลยทีเดียวค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าเหล็กหล่อนั้นไม่เหมาะกับการนำมาตีขึ้นรูปแถมใช้เครื่องมือแบบพื้นบ้านการควบคุมไฟการลงค้อนและการพักเหล็กให้พอดีล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้การตีมีดเล่มนี้นั้นไม่ง่ายเลยมีดเล่มนี้เริ่มต้นด้วยข้อจำกัดแต่ก็กลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้พี่ช่างจึงทดลองอบปรับเกรนเหล็กด้วยหลุมไฟแบบบ้านๆเพื่อปรับโครงสร้างผลึกของเหล็กให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม้ฟืนที่ใช้คือไม้มงคล9ชนิดค่ะคือไม้กันเกลาแก่นขามพะยูงดำไม้โมกป่าไม้มะริดไม้จันหอมไม้สักไม้งิ้วดำและขนุนทองส่วนก้อนเหล็กที่วางลงก่อนหน้านี้ก็คือมวลสารที่ละลายจากก้นเตาตีมีดค่ะเพราะมีความเชื่อว่าของมงคลก็ต้องเผาจากไฟมงคลสำหรับเหล็กหล่อชิ้นใหญ่ในมือพี่ช่างนี้คือเหล็กที่หล่อขึ้นจากมวลสารมงคลต่างๆอาทิแผ่นจานมงคลเหล็กยอดฉนวนตะปูสังขวานอนยอดปูชนียวัตถุผงตะไบเหล็กน้ำพีเหล็กจานโบราณกำไลเนื้อสำริดและอื่นๆอีกมากมายเหล็กหล่อถูกเผาอย่างต่อเนื่องในหลุมไฟไม่ต่ำกว่า48ชั่วโมงเหล็กจะค่อยๆเปลี่ยนโครงสร้างจากหยาบและเปราะเป็นเนื้อที่ละเอียดขึ้นและยืดหยุ่นพอที่จะสามารถนำมาตีขึ้นรูปได้เดี๋ยวลองเคาะฟังเสียงกันค่ะไม่รู้ได้หรือเปล่านะเสียงใสแบบนี้บ่งบอกว่าเหล็กแข็งมากเดี๋ยวจะลองนำไปตัดแล้วตีขึ้นรูปดูสักเล่มแบ่งเหล็กออกเป็น10ชิ้น9ชิ้นนั้นจะตีมีดทรงมีดเหน็บใบยาว11นิ้วตามขนบนิยมส่วนชิ้นสุดท้ายจะตีพระขันค่ะตัดออกมาแล้วพบว่าเหล็กหนามากส่วนที่เหลือก็ค่อยตัดแต่ขอลองตีชิ้นแรกวอร์มร่างกายก่อนนะคะนี่เป็นมวลสารอื่นๆที่ทางวัดโป่งเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำมาให้ตีรวมกันกับมีดทั้ง9เล่มโดยทุกชิ้นจะนำมาตีรวมแล้วค่อยตัดแบ่งให้ได้9ส่วนแม้แต่เหล็กแท่งนี้ก็ต้องตัดแบ่งค่ะก่อนจะตีเหล็กเก่าทุกครั้งต้องล้างทำความสะอาดด้วยกรดก่อนเสมอซึ่งกรดที่พี่ช่างแนะนำก็คือไฮโดรคลอริกค่ะเอาประเดิมเตาด้วยไม้มงคล9ชนิดซึ่งเป็นการเปิดเตาสำหรับมีดชุดนี้โดยเฉพาะและจะมีการเซาะเอามวลสารก้นเตาออกก่อนที่จะตีมีดชุดนี้ด้วยค่ะเผาครั้งแรกจะยังไม่ตีแต่จะเผาเพื่อโรยบอแรกสาเหตุที่ไม่ค่อยนำเหล็กหล่อมาตีเป็นมีดก็เพราะว่าเหล็กชนิดนี้คาร์บอนสูงเมื่อคาร์บอนสูงก็แข็งเมื่อยิ่งแข็งก็ยิ่งเปราะมีรูพรุนมากเกิดรอยร้าวก็ง่ายไม่ยืดหยุ่นต่อการกระแทกต่างจากเหล็กทั่วไปหากนำมาตีมีดก็จะหลุดเป็นแผ่นเป็นชิ้นเชื่อมติดกันยากนั่นเองค่ะในการเผาครั้งนี้จะเผาเพื่อตีนวดเหล็กให้แนบสนิทกันพอได้ลองทุบก็ดูเหมือนว่าเหล็กจะยังไร้ปฏิกิริยาพี่ช่างถึงขั้นเหงื่อตกเลยค่ะแต่ก็ไม่ถอยต้องลองอีกครั้งอาจจะทำได้ยากแต่ต้องทำให้ได้ครั้งนี้ขอลองฟาดสุดแรง
ดูเหมือนว่าเหล็กจะเริ่มยืดแล้วค่ะช่างก็แอบใจชื้นขึ้นมาหน่อยๆพอเหล็กเริ่มยืดก็เริ่มเข้าใจในกระบวนการตีเหล็กหล่อพี่ช่างบอกว่าเหล็กหล่อจะตีแค่ฝั่งเดียวไม่ได้ค่ะเพราะเปราะแตกง่ายมากต้องพลิกด้านตีไปเรื่อยๆถ้าหากขอบด้านใดด้านหนึ่งยื่นออกกว่าปกติก็ต้องรีบตีขอบด้านนั้นเข้ามามิเช่นนั้นเหล็กจะแตกเอาได้ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเหล็กแค่ชิ้นเดียวนี้ก็ใช้เวลาในการตียืดร่วม2 ชั่วโมงแล้วแต่นี่ก็เป็นเพียงขั้นต้นค่ะเพราะต้องตียืดอีก8 ชิ้นที่เหลือด้วยเหล็กหล่อชิ้นที่เหลือถูกเชื่อมติดกับเกลียวสตั๊ดให้จับได้ถนัดมือโดยไม่ต้องใช้ที่คีบเพราะหลังจากที่ตกตะกอนความเข้าใจจากเมื่อวานแล้วว่าเหล็กหล่อคายความร้อนเร็ววันนี้จึงขอให้ช่างพลซึ่งเป็นเพื่อนบ้านมาช่วยลงค้อนตียืดอีกแรงค่ะโดยพี่ช่างจะลงค้อนแรกช่างพลจะตีค้อนรองตามรอยที่พี่ช่างทุบเมื่อจังหวะลงตัวคุมไฟได้เหมาะสมเหล็กหล่อที่เหลือก็ไม่ยากเกินความสามารถบรรดาเหล็กตะปูสังฆวานอนจากทางวัดพอล้างคราบสนิมแล้วก็นำมาเชื่อมแต่ดูเหมือนว่าดอกนี้จะเป็นทองแดงที่ออกสีดำจึงคาดว่าอาจเป็นตะปูสำริดขอเก็บไว้ฉาบผิวตอนท้ายก็แล้วกันค่ะตะปูสังฆวานอนที่เชื่อมกันแล้วจะนำมาตียืดแล้วตัดแบ่งเป็นชิ้นให้ครบ9 ชิ้นจากนั้นก็ตัดเหล็ก SUP 9เพื่อจะนำมาฝังแกนค่ะบางชิ้นพี่ช่างประกบผิวชั้นในด้วยสังฆวานอนแล้วประกบด้านนอกด้วยเหล็กหล่อบางชิ้นก็ประกบด้านในด้วยเหล็กหล่อและสังฆวานอนประกบด้านนอกแล้วมาลุ้นกันค่ะว่าแบบใดลายมีดจะสวยกว่ากันพี่ช่างคุมไฟลงค้อนแรกค้อนรองก็ยังคงเป็นช่างพลเช่นเคยชั้นแกนของมีดคือ SUP 9ถัดมาประกบด้วยเหล็กหล่อและสังฆวานอนสลับกันทำให้เหล็กมีจุดพร้อมประสานที่ต่างกันต้องลงค้อนให้ได้แนวระนาบมากที่สุดโดยการตีกลางออกขอบเพื่อป้องกันไม่ให้มีอากาศภายในค่ะส่วนทรงมีดจะตีเป็นมีดเหน็บค่ะซึ่งเคยทำคลิปแบบละเอียดมาก่อนหน้านี้แล้วสามารถไปชมย้อนหลังได้นะดังนั้นชานะครับจึงขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยแล้วกันนะคะตะปูที่คิดว่าน่าจะเป็นสำริดก็จะนำไปล้อมเพื่อฉาบผิวมีดค่ะแต่พี่ช่างกลัวว่าจะไม่เพียงพอจึงเติมลวดทองแดงและเม็ดทองแดงดิบลงไปล้อมในเบ้าแกรไฟด้วยจานแผ่นทองแดงเติมผงบอแรกปิดเบ้าหลอมไว้เพราะคิดว่าคืนนี้ฝนอาจจะตกแล้วก็เป็นดังคาดค่ะฝนตกชุ่มฉ่ำกำลังดีส่วนเบ้าหลอมแกลไฟนั้นก็แตกเสียแล้วส่วนทองแดงที่นำไปหลอมนั้นก็กองอยู่ก้นเตาค่ะการฉาบผิวทองแดงจะฉาบหลังจากที่มีการขัดใบมีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกล่าวคือเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนการขัดใบมีดอย่างละเอียดทุบเศษทองแดงเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมผัสจะช่วยให้หลอมละลายง่ายยิ่งขึ้นในการฉาบผิวต้องเผาใบมีดให้ร้อนจัดแต่
แต่ไม่ต้องถึงขั้นให้เหล็กแดงนะคะ ขอแค่ให้สารที่ฉาบผิวละลายได้ก็พอแล้ว อย่าลืมเติมลวดเชื่อมทองแดงและโรยผงบอแรกลงไปด้วยนะคะ วิธีนี้จะทำให้ทองแดงที่ไม่บริสุทธิ์สามารถหลอมละลายและเชื่อมติดกับผิวชิ้นงานได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วนน้ำชุบมีดก็จะมีการผสมว่านจูงนาง ว่านมหาเมฆ เสน่ห์จันป่า ว่านเพชรฉหึงหรือเพชรใหญ่ และว่านเพชรสังฆาตค่ะ ซึ่งมีความเชื่อว่าการล้างพิษโลหะควรล้างด้วยว่านเพชรสังฆาตแก้เคล็ดจากการอาบว่านเพชรอื่นๆนั่นเอง หลังจากชุบมีดเหน็บครบทั้ง9เล่มแล้วก็จะคว่ำน้ำชุบมีดทิ้งเป็นอันเสร็จการตีมีดชุดนี้ด้ามมีดทำจากไม้แดงฟ้าผ่าซึ่งยังคงหลงเหลือรอยฉีกให้เห็นฝักมีดทำจากไม้ประดู่ซึ่งอดีตเคยเป็นเสาวิหารไทยใหญ่ของวัดโป่งเวียงเหนือมีอายุร่วมราว100 ปีแล้วค่ะเมื่อขัดใบมีดแบบละเอียดประกอบด้ามฝักแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือการลูบใบมีดด้วยกรดกัดปริ้นค่ะแล้วปรากฏว่าใบมีดที่ประกบเหล็กหล่อด้านนอกสุดลายจะจางและไม่ค่อยปรากฏลวดลายเท่ากับใบมีดที่ประกบด้วยสังขวานอนด้านนอกแต่นี่ก็คือเสน่ห์ของมีดจากเหล็กโบราณแต่ละเล่มเมื่อสัมผัสกรดลวดลายล้วนต่างกันเหล็กไม่เคยลองลิ้มสนิมกรดหลงว่าเป็นโอสถรสเลอค่าสนิมเอ๋ยกัดกลั้วชั่วเวลาแท่งเหล็กกล้าก็กร่อนขาดท่อนไปนับประสาอะไรใจมนุษย์สนิมโลภจะสิ้นสุดตรงจุดไหนสนิมเหล็กยังพอล้างให้ห่างไกลสนิมใจยากนักจักละวาง